ตอนนี้5 โมงจากตอนนี้จรวดเครื่องบินพ่อน่ะโอ้ยไม่หยุดเลยก็เป็นแล้วก่อนก็จะถึงพระจันทร์ใช่ผมถ่ายเห็นอยู่ครับ จันแล้วนะทำไมมันบินสูงจังอ่ะ มันคือจรวดเปล่าจรวดเฮ้ยมันมาจากไกลเลยนะน่ะไปนู่นเลยครับทุกคน